นี้นะตัวน้ำก่อนมาเลยขึ้นเลยปั่นเลยครับปั่นเลยผมดันตูดไปถ้าไม่ได้ก็ซ้ายก็ได้เดี๋ยวดันตูดไม่ได้เดี๋ยวก่อนพี่บอลไต่ตามล่องพี่บอลไต่ตามล่องเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนถอยจับกบนะครับตอนนี้จับ3 ตัวนะครับตรงนี้เอาเลยตอนนี้จับไป3 ตัวนี่นังหมูครับมาได้เลยเจ้าของรถโตขึ้นเองครับพวกมันลบลื่นพี่ลื่นนี่หมดก้อนอ่ะผมมีอยู่นะพี่ลายนี้พี่บอยลายนี้ไอ้ต้อมลายนี้ลายนี้ลายนี้พี่บอลลายนี้ครับลายนู้นนะครับล่ามด
เดี๋ยวก่อนกันขึ้นมาได้กันมาเดียวเนี่ยไอ้แรลลี่กำลังกู้กันอยู่ครับจกไว้ลงอัดขึ้นมายังขึ้นมาได้ไหมครับดินคุยไปแล้วเฮ้ยเปิดสายติดไปแล้วเอ็มขวายอยู่พูดอีกแล้วเอ็มขี่ขึ้นเลยครับเอ็มเข้าใจก่อนมันจะแจ๊กกว่านี้บนฝนตกขนาดก่อนมันจะพุ่ยกว่านี้ตัวหน้าเอาแห่พ่อไม่แบบนี้ชันนะเปิดเลยเปิดเลยเปิดเลยมันชันเปิดเลยพี่เปิดเลยมันชันต้องเปิดเลยเพราะเราเจอโหดกว่านี้อันนี้ยังบ่โหดนะเนี่ยก็ได้ขี่ได้อยู่ทุกขี่ต้องใช้เชือกเลยตอนนี้ผมได้ละลิงเอา2 คนนะคนนี้สู้แล้ววันนี้นะครับวันที่16 มิถุนายน 2562นะครับชุดของรถวิบากนะครับทำการเซตรถมาทั้งหมด7 คันเราเดินทางมาเมียนมาครับผมอยู่ที่นะครับพระธาตุมูละอิเราทำการเดินทางออกจากเชียงใหม่ตั้งแต่ตี 3ของวันเสาร์เราขึ้นมาถึงพระธาตุมูละอินะครับผมกลางคืนของวันเสาร์เกือบเที่ยงคืนครับรถวิบากเนื่องจากว่านะครับมีพายุเข้านะครับสภาพก็จะประมาณนี้เมื่อคืนนี่สมัครสมองหมดเลยนะครับสลับชุดของรถวิบากเราจอดอยู่ตรงนู้นครับผมนี่ครับนี่คือสภาพรถวิบากนี่คือสภาพรถนะครับที่เขาทำการขนขึ้นมาต้องมัดเลยนะครับผมต้องมัดตอนนี้ล้อหน้ายางรั่วไปแล้วครับนะครับตอนนี้ล้อหน้ายางรั่วไปแล้วนะครับตรงนี้นะครับผมคือส
สถานที่นะครับผมที่ทางขึ้นเนี่ยที่เราจะขึ้นไปทางเจดีย์ศักดิ์สิทธิ์เรียกว่าเจดีย์แห่งศรัทธานะครับผมเจดีย์มูละอีครับผมแห่งเมียนมาต้องแต่ชดำครับผมนำพาเอาชุดของนะครับรถวิบากนะครับผมเดินทางขึ้นมานี่คือทางขึ้นนะครับผมแต่ว่าตอนนี้เรายังขึ้นไม่ได้แต่เราจะเข้าไปเที่ยวก่อนฝนตกทั้งคืนใช่ไหมครับพี่ใช่ครับผมพายุเข้าด้วยนะครับนะครับโอเคครับผมตรงนี้นะครับผมคือทางขึ้นนะครับทางเดินเท้านะครับนี่คือทางเดินเท้านะครับที่เราจะเดินทางขึ้นไปบนพระธาตุมูรีด้านบนแต่ว่าตอนนี้นะครับเนื่องจากว่าฝนตกหนักเรายังขึ้นกันไม่ได้นะครับเราต้องดูว่าไม่ได้มั้งเราต้องดูว่าเราจะขึ้นไปยังไงกันไปลองไปดูเห็นไหมว่าสำรวจค่าเวลาไหนๆแล้วก็มานะครับเข้าโบสถ์ต่างๆสุภาพสตรีนะครับผมต้องใส่อะไรเขาต้องใส่เลยกระโปรงยาวใช่ครับไม่ใส่สั้นด้วยที่จะขึ้นมันทางไหนอ่ะมันอย่างเราเดินขึ้นในคลิปมันแบบใจอย่างนี้ว่าไม่ใช่ไม่ใช่ไหมพี่เดี๋ยวใครอ่ะเราหยุดกันหน่อยหยุดทางเดินขึ้นไปนะครับพี่ต้อมของเรากำลังเดินขึ้นมาดูลมนะครับตอนนี้นะครับเราจะเดินเท้าขึ้นไปทางขึ้นนะครับยอดพระธาตุมูลอิแห่งเมียนมาครับไม่เคยมานะครับคือฝนตกอ่ะเขาไม่มากันใช่ประมาณนั้นเพราะคิดว่ามันคงลำบากสำหรับพวกเขาพอละแต่สำหรับพวกผมเดินทางมาถึงผมต้องถึงที่สุดเดี๋ยวเขาดูก่อนว่าเส้นทางที่เราจะเดินต่อไปข้างหน้ามันจะเป็นยังไงโอ้โหนี่ทางขึ้นเลยทางขึ้นพี่โอ้โหสุดอ่ะนี่เดินเท้าเปล่าด้วยนะครับผมรองเท้าไม่ได้เอามาเลยทั้งลมทั้งหมอกขณะที่เราถ่ายอยู่นี่ฝนตกตลอดเวลาเลยช่องลมเลยตรงนี้หน้าผาดูฟังเสียงลมแรงมากเลยนะครับปกตินะครับเราจะมาขึ้นกันหน้าหนาวแต่พวกผมทำการจัดกิโลนะครับมาลุยกันนะครับมาทำการพิชิตนะครับผมยอดดอยมูลเราจะเดินไปด้านบนผมนี่คือทางขึ้นครับผมไปยอดแห่งนี้มากครับเราเดินทางมา
ดอยมูลอิเมียนมาหน้าฝนถ้าจะได้อารมณ์ที่บรรยายไม่ถูกแล้วถ้าจะจดจำคลิปนี้ไปอีกนานแสนนานครับผมมีกระถางน้ำมันครับผมเยอะพัฒนาเยอะบนครับไปเดินถ่ายนะครับเราจะค่อยๆเดินขึ้นไปให้ดูด้านล่างครับโอ้บรรยากาศนะเราจะขึ้นไปไหว้พระธาตุมูลอิทางขึ้นเป็นธรรมดานะชันทางด้วยนะครับเฉพาะเอารถวิบากมาก็หรือว่าเหนื่อยพอควรแล้วนะครับโอ้ไม่ทางขึ้นไปครับทำไมยิ่งคือยิ่งเดินนี่ขึ้นไปสูงน้ำใส่กันฟ้าปิดครับแต่ก็สวยใช่ครับแต่เราตั้งใจมาถือโอกาสนะครับถ่ายคลิปเป็นเราขึ้นมาถึงแล้วนะครับผมโอ้สวยงามมากเลยดีใจครับตอนนี้นะครับเราไหว้พระธาตุมูลอินะครับเป็นที่เรียบร้อย
ครับเมื่อกี้นะครับอากาศเปิดมา1 ครั้งเรารีบเอากล้องนะครับขึ้นมาถ่ายไม่เกิน1 นาทีครับตอนนี้อากาศปิดอีกแล้วนะครับบนพระธาตุโมระอิเมียนมาผมจะพยายามเก็บเรคคอร์ดวิดีโอนะครับตอนที่อากาศเปิดแต่ตอนนี้นะครับเราจะขอขึ้นมาแล้วผมขอทีละครั้งครับเพื่อเป็นคนเป็นตัวเองหน่อย ตลอดปีอยู่แล้วนะครับ 2,000 กว่าเมตรนะครับความสะสมความสูงสะสมประมาณ 2,000 เมตรพี่ประมาณ 2,000 กว่าเมตรด้านล่างพอคิวปานอีกตัวอีกพี่ในสไตล์รถวิบากนะครับป้าเดี๋ยวขอเก็บเล็กของภาพหน่อยครับผมครับผมเป็นทางขึ้นกับทางลงนะครับที่จะขึ้นไปบนพระธาตุโมระอิของผู้ชายตอนนี้เรานำมาการเสร็จแล้วเรากำลังจะทำการเดินขึ้นมานะครับพระธาตุนะครับของพระธาตุโมระอินะครับของผู้หญิงนะครับตอนนี้เราจะเดินไปครับลงบรรยากาศว่าบรรยากาศที่ต้องกระชับนะครับเดินทางมาเมียนมาในครั้งนี้แล้วมาเก็บบรรยากาศให้พวกเราได้ดูกันสวยงามขนาด
ศูนย์ท่านจะมีหิมะปกคลุมตลอดปี นะ ดูข้อมูลมาแล้ว ลมวิวอ่ะ ก็เลยยืนให้ก่อนเดินไทยคุ้มเพื่อ